ปรากฏว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างครับวิ่งทะลุเปไปครับคุณความจริงผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่มีประวัติเสพยาเสพติดครับผมไม่เคยเสพยาเสพติดเลยครับเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าประจำเอาเมื่อตอนอายุ19ปีนะครับประมาณนี้แหละ19ปีนี่แหละก็เรียกคือชื่อว่าเป็นวัยรุ่นที่ติดเหล้านะครับผมนี่ติดเหล้ามานะครับก็ธรรมดาของคนบ้านนอกครับก็กินเหล้าขาว40 ดีกรีกินประจำเลยครับทุกวันครับกินทุกวันครับไม่มีเว้นวันครับพอตกดึกเนี่ยพอตกมืดค่ำเนี่ยเลิกงาน5 โมงเนี่ยหรือว่า6 โมงกว่าเนี่ยเอาละจะชวนเจ้าประจำนะครับก็คือมีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งมากินประจำเลยด้วยกันวันนั้นก็เป็นวันธรรมดาอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องของเงินแม่ออกไปซื้อเหล้ากินตามเคยครับก็มันเป็นธรรมดาของผมนะฮะแม่ก็บ่นว่าทำไมไม่รู้จักทำงานทำการบ้างมาขอตังค์กินไปวันๆอย่างนี้มันไม่ใช่นะผมก็เฉยๆครับเพราะว่ามันหน้าด้านอยู่แล้วสุดท้ายแม่ก็ให้อยู่ดีนะครับนี่นะครับคนเป็นแม่ครับยังไงก็ต้องให้ลูกอยู่แล้วครับผมก็ออกไปมีโทรศัพท์เก่าๆเครื่องนึงเก่ามากเก่าถึงขนาดต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยต้องเอากระดาษรองแบตเตอรี่เลยถึงจะติดหรือไม่ก็เลียแบตนะฮะชีวิตของผมแต่ละวันก็โทรหาพี่ก็ออกมาเจอกันที่ไหนยังไงก็ว่ากันไปก็ไปกินน่ะวันที่เกิดเรื่องอ่ะรู้สึกว่าผมกินเหล้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยเมานะครับทุกวันกินประมาณขวดน้อยนึงเนี่ย2-3 คนเนี่ยเมาแล้วเมานะแต่วันนั้นกินไม่ค่อยเมาครับก็สนุกสนานเฮฮากันไปตามภาษาของวัยรุ่นนะฮะแล้วก็จะกลับบ้านก็เลยบอกพี่ว่าเหล้าหมดแล้วนะพี่ผมก็ต้องขอตัวกลับแล้วเพราะว่าผมได้เงินมาแค่นี้แหละวันนี้ผมไม่มีตังค์ไม่ได้ไปทำงานทำการอะไรก็พี่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยกลับบ้านโอ้ตอนนั้นไม่มีรถมอไซค์ด้วยนะตอนนั้นเดินนะครับเขาบอกไว้ก่อนเลยว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ติดวัดนะครับพอเวลาที่ผมจะเลือกทางเดินกลับบ้านเนี่ยผมจะเข้าหลังบ้านถ้าหลังบ้านผมนี่ติดวัดความเมาของคนนะฮะความเมามันทำได้ทุกอย่างครับมันไม่กลัวอะไรหรอกสาเหตุที่ผมเดินทะลุวัดมาก็เพราะว่าถ้าผมเดินตามถนนมาเข้าหน้าบ้านเนี่ยผมรำคาญหมาเห่าครับพอผมเดินเข้ามาถึงบ้านนะฮะพ่อกับแม่ก็ยังไม่นอนครับก็ด่านแรกก็เจอแม่ก่อนแล้วครับก็พูดว่าอามทำไมมึงกินเหล้าดีอย่างนี้เมื่อไหร่มึงจะเลิกกินเมื่อไหร่มึงจะหยุดสักทีระวังมึงจะตายเพราะเหล้านะแม่เขาก็เตือนเป็นธรรมดาครับพอผ่านด่านแม่มาปุ๊บก็มาเจอพ่อแล้วครับก็ธรรมดาครับพวกท่านก็หวังดีครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าพวกท่านหวังดีเลยครับผมคิดว่าโอ้มันน่ารำคาญมากๆเลยครับพ่อก็บอกว่าเขาตายเพราะเหล้าหลายคนแล้วนะไม่ต้องอยู่กินบ้างก็ได้ว่าเขาก็ว่าอย่างเงี้ยผมก็ตามชาติผมครับผมก็ครับแต่ก็ไม่ทำตามหรอกก็เป็นปกติของผมอยู่แล้วที่ว่ากลับมาบ้านเนี่ยก็ต้องอาบน้ำข้าวไม่กินแล้วครับอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนเลย
ผลปรากฏว่าวันนั้นน่ะผมไม่ได้ปิดหน้าต่างมาผมไม่ได้ปิดหน้าต่างไว้พอผมเอื้อมมือไปปิดหน้าต่างปุ๊บพระเจ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับผมได้ยังไงผมก็ยังงงตัวเองอยู่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกอ่ะพอผมปิดหน้าต่างขึ้นมาปุ๊บหน้าต่างเปิดกลับครับหน้าต่างเปิดออกกลับครับผมก็นึกออกไหมผมกำลังจะเดินหันหลังไปแล้วหน้าต่างมันเปิดเอียดออกอ่ะผมก็กลับไปปิดอีกกลับไปปิดมันก็เปิดออกอีกปิดเปิดอยู่งั้นประมาณ 2-3 ครั้งครับผมก็เมานะแต่ว่าเมาแบบมีสติอ่ะเพื่อนคงจะรู้ว่าแบบขึมอะแบบขึมแบบอะไรนะนั่นแหละผมก็ว่าไม่ได้เอะใจอะไรแต่คิดว่าหน้าต่างมันไม่ดีก็เลยไปปิดอีกทีเนี้ยปิดมันไม่ยอมให้ปิดเลยครับทีเนี้ยโอ้ให้ตายเลยครับบางสิ่งบางอย่างมันไม่ยอมให้ผมปิดหน้าต่างครับคุณผู้ชมมันดึงหน้าต่างผมออกไปครับผมก็ดึงกลับเข้ามาดึงออกไปอีกมันก็ดึงออกไปผมก็ดึงกลับยื้อกันอยู่งั้นประมาณ 3-4 ครั้งผมถึงมีสติคิดได้ว่ามันต้องมีคนแกล้งดูสิครับความคิดของผมโอ้คิดทางบวกมากๆเลยครับผมคิดว่ามันต้องมีคนแกล้งแน่ๆคิดว่าน่าจะเป็นหลานผมครับเชื่อว่าอยู่บ้านติดกันกับผมอะว่าไอเด็กคนนี้มันชอบมาแกล้งผมบ่อยๆร้านผมนี่ชื่อไอดนนะฮะผมก็เลยตะโกนออกไปว่าพูดเป็นภาษาอีสานว่าหนีได้ดนมึงอยากถือตีนบ่ผมว่าอย่างนี้แหละภาษาไทยก็ว่าหลบหน้าไอดนมึงอยากโดนตีนเหรออะไรประมาณเนี้ยไม่มีเสียงตอบไม่มีเสียงอะไรช่วงระยะเวลานั้นน่ะมันไวมากนะครับไม่ใช่ว่ายืนพูดนะครับพูดด้วยผมผลักหน้าต่างออกไปดูด้วยครับโอ้พอผมผลักหน้าต่างออกไปแค่นั้นแหละครับโอ้โหขนผมเนี่ยลุกทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างครับวิ่งทะลุเปไปครับคุณโอ้ผมเล่าให้ผมยังขนลุกเลยเนี่ยบางอย่างที่มองไม่เห็นครับวิ่งทะลุเปไปครับผมคิดว่าหมาครับตอนนั้นก็คิดไปเรื่อยเปื่อยครับคิดว่าหมาหมาอะไรมันจะมีมือดึงหน้าต่างคิดว่าคนอะไรมันจะวิ่งเร็วขนาดนั้นพอผมเปิดหน้าต่างไปปุ๊บเราเห็นมันวิ่งทะลุเปไปเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเพราะตอนนั้นผมก็เมานิดนึงก็เลยรีบเปิดประตูวิ่งออกไปดูมึงโดนแน่วันนี้วะถ้าเป็นไอ้โดนวะวิ่งออกไปดูไม่มีอะไรเลยครับโอ้สมองผมไวมากครับรู้ว่าที่ซ่อนมันมีแค่โอ่งน้ำที่เดียวครับผมรีบวิ่งไปโอ่งเลยครับไม่ยืนรองงให้เสียเวลาครับไม่มีอะไรเลยครับไม่มีแม้แต่หมาไม่มีแม้แต่อะไรเลยสักอย่างครับผมก็ยืนงงเลยครับทีเนี้ยงงหนักมากครับผมคิดว่าจะไปเรียกไอ้โดนดูแต่ก็ไม่ได้เรียกมันครับเพราะว่าได้ยินเสียงมันอยู่บนบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับตอนนั้นก็เลยเดินกลับมาเข้าบ้านมาบอกแม่ว่าแม่ครับเหมือนผีดึงหน้าต่างผมยื้อกับผมเลยเมื่อกี้เนี่ยเหตุมันเกิดเมื่อกี้เนี่ยปรากฏว่าพ่อกับแม่ไม่เชื่อผมครับคิดว่าผมหลอนเพราะฤทธิ์เหล้าครับหรือว่าท่านว่าผมว่าผมไปเสพยามาหรือเปล่าหรือหลอนอะไรอย่างเงี้ยความจริงผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่มีประวัติเสพยาเสพติดครับผมไม่เคยเสพยาเสพติดเลยครับผมไม่หลอนแน่นอนผมมีสติแน่นอนประมาณ 90% นะคุณผู้ชมเหลืออีก10%เนี่ยผมเมาพอรุ่งเช้าเนี่ยผมมาคิดทบทวนดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับมันคือผีนั่นแหละครับที่หลอกผมแล้วมันมาหลอกแบบซึ่งหน้าแบบนี้ด้วยนะฮะผมเจอมาตลอดเลยครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นที่เหมือนพ่อกับแม่ว่าก็ได้อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์เหล้าที่ผมกินหรือว่าผมประสาทหลอนไปเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะแต่ในใจผมเนี่ยผมรู้ดีแหละเพราะมันไม่ใช่มันคือผีนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดแชร์ประสบการณ์เจอผีของผม ให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างนะครับ ถ้าคุณจะกินเหล้าอ่ะคุณต้องหาเงินเองให้ได้ซะก่อนนะฮะถ้าคุณหาเงินเองแล้วคุณกินอ่ะไม่มีใครว่าคุณได้หรอกครับแต่ถ้าคุณขอเงินพ่อกับแม่กินอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะตัวถ้าไงยังไงอย่างนั้นก็อย่าไปกินมันเลยไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันเปลี่ยนนิสัยจริงๆครับผมอยากจะบอกอยากจะฝากทุกคนไว้ครับถ้าใครจะกินผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าคุณเองหาเงินซื้อกินเองดีกว่านะฮะสำหรับที่นี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและติดตามรับชมนะฮะ